ากคุณต้องการใส่ภาพลงไปบนหน้าจอมือถือนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำง่ายๆด้วยโปรแกรม Photoshop 2023 กันค่ะถ้ามันเป็นเลเยอร์แยกแบบนี้ให้คุณคลิกที่โฟนแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นเราจะไปใช้เครื่องมือ Frame Tool ค่ะคลิก1ครั้งแล้วเราก็มาลากตามกรอบที่เราต้องการเลยเมื่อได้ลักษณะแบบนี้เราไปนำภาพเข้ามาไปที่ไฟล์ค่ะและไปที่ Place Embedded แล้วก็เลือกภาพที่คุณต้องการนะคะคลิก1ทีแล้วกด Place เพียงเท่านี้เองค่ะคุณก็สามารถที่จะใส่รูปภาพลงไปบนหน้าจอมือถือได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะหากใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วและอยากเรียน Photoshop กับพิงนะคะพิงมีคอร์สสำหรับพื้นฐานอย่างเดียวเลยนะคะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยหากท่านใดสนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใต้คลิปหรือเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Salineechot ได้เลยค่ะ